สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาเริ่มกันด้วยคำถามที่เบสิกที่สุดในชีวิตกันดีกว่าโลกที่เราเหยียบกันอยู่ทุกวันนี้มันกลมหรือมันแบนถ้าใครตอบว่ากลมยินดีด้วยครับคุณเรียนจบประถมมาอย่างมีคุณภาพแต่ถ้าใครตอบว่าแบนยินดีต้อนรับสู่พื้นที่นี้เช่นกันครับเพราะนี่แหละคือเป้าหมายหลักที่เราอยากเจาะลึกที่สุดในคลิปนี้ในยุคที่มนุษยชาติส่งหุ่นยนต์ไปขับเล่นบนดาวอังคารได้และเรามี AI ช่วยเขียนวิทยานิพนธ์เชื่อไหมครับว่ายังมีคนอีกนับล้านบนโลกใบนี้ที่เชื่ออย่างสุดจิตสุดใจว่าโลกของเราแบนราบเหมือนถาดพิซซ่าพวกเขาเชื่อว่า NASA คือสมาคมนักแต่งนิทานระดับโลกเชื่อว่าดาวเทียมเป็นแค่ลูกโป่งติดกล้องและที่ล้ำที่สุดคือแอนตาร์กติกาไม่ใช่ทวีปที่เต็มไปด้วยเพนกวินแต่คือกำแพงนกแข็งสูงชันที่ล้อมโรบหอบโลกเอาไว้โดยมีกองทหารติดอาวุธระดับพระกรานคอยล่าตระเวนตลอดเวลาเพื่อไม่ให้ใครเผลอเดินตกขอบโลกไปในอวกาศเผยทฤษฎีโลกแบนยุคใหม่การล้างสมองระดับโลกคำถามที่น่าสนใจในวันนี้ไม่ใช่เรื่องที่ว่าโลกมันแบนจริงๆหรือเปล่าเพราะวิทยาศาสตร์ตอบเรื่องนี้ไปนานแล้วแต่คำถามที่แท้จริงคือทำไมมนุษย์เราถึงปฏิเสธหลักฐานตรงหน้าทำไมคนจำนวนมากถึงยอมจ่ายเงินหลักล้านบินไปแช่แข็งตัวเองที่ขั้วโลกใต้เพียงเพื่อจะพิสูจน์ว่าตัวเองถูกวันนี้เราจะนั่งทำแมชชีนย้อนกลับไปตั้งแต่ยุคกรีกโบราณไปจนถึงแพลตฟอร์ม YouTube ในปัจจุบันไปหาคำตอบพร้อมกันครับก่อนอื่นเลยขอปรับจูนความคิดกันนิดหนึ่งนะครับคนที่เชื่อว่าโลกแบนในยุคโบราณเนี่ยเขาไม่ได้โง่เลยแม้แต่นิดเดียวลองจินตนาการว่าถ้าคุณเกิดเมื่อ 4,000 ปีก่อนไม่มีสมาร์ทโฟนไม่มีกล้องโทรทัศน์แล้วคุณเดินออกไปยืนที่ชายหาดแล้วมองออกไปที่ทะเลทุกอย่างมันดูแบนราบไปจนสุดขอบฟ้าและถ้ามีนักเดินทางข้ามเวลาไปบอกคุณยุคนั้นว่าเฮ้ยพวกเรากำลังยืนอยู่บนลูกหินทรงกลมขนาดยักษ์ที่หมุนติ้วอยู่ในอวกาศนะสิ่งแรกที่คนยุคนั้นจะถามกลับมาคืออ้าวและทำไมพวกเราที่อยู่ข้างล่างถึงไม่ร่วงหล่นลงไปในความว่างเปล่าล่ะเห็นไหมครับตรรกะโลกแบนในยุคที่ไม่มีวิทยาศาสตร์คือตรรกะที่สมเหตุสมผลที่สุดแล้วจากสิ่งที่ตาเปล่ามองเห็นแต่ความสนุกมันเริ่มขึ้นเมื่อประมาณ500ปีก่อนคริสตกาลชายชาวกรีกชื่อพีทาโกรัสใช่ครับคนเดียวกับเจ้าของทฤษฎีบทสามเหลี่ยมมุมฉากที่ทำเอาหลายคนสอบตกตอนมัธยมนั่นแหละพีทาโกรัสไม่ได้ออกไปล่องเรือสำรวจอะไรหรอกครับเขาเป็นสายปรัชญาเขาตั้งสมมุติฐานว่าทรงกลมคือรูปทรงเรขาคณิตที่สมบูรณ์แบบที่สุดของจักรวาลดังนั้นโลกและดวงดาวก็ต้องกลมสิถึงจะสะท้อนความเพอร์เฟกต์ของสวรรค์ได้จนกระทั่งอริสโตเติลรับไม้ต่อเขาเริ่มเอาทฤษฎีนี้มาหาข้อพิสูจน์เชิงประจักษ์อริสโตเติลสังเกตเห็นว่าเวลาเรือแล่นออกจากฝั่งมันไม่ได้เล็กลงเรื่อยๆแล้วหายวับไปแต่ตัวเรือด้านล่างจะค่อยๆจมลับสายตาไปก่อนแล้วเสากระโดงถึงจะค่อยๆหายตามไปทีหลังเหมือนเรือกำลังแล่นลงเนินเขาที่มองไม่เห็นยิ่งไปกว่านั้นทุกครั้งที่เกิดปรากฏการณ์จันทรุปราคาเงาของโลกที่ไปทาบอยู่บนดวงจันทร์มันโค้งเป็นส่วนหนึ่งของวงกลมเสมอไม่ว่าดวงจันทร์จะอยู่มุมไหนมีรูปทรงเรขาคณิตเดียวในจักรวาลครับที่ให้เงาเป็นวงกลมได้จากทุกทิศทางนั่นคือลูกทรงกลมแต่วีรกรรมที่ผมขอยกให้เป็นความว้าวที่สุดในยุคโบราณเป็นของนักคณิตศาสตร์ชาวกรีกชื่อเอราโทสธีเนสราว240 ปีก่อนคริสตกาลเขาได้ยินเรื่องแปลกประหลาดว่าที่เมืองไซอีนทางตอนใต้ของอียิปต์ในวันครีสมายันหรือวันที่กลางวันยาวที่สุดในฤดูร้อนแสงอาทิตย์จะส่องตั้งฉากลงไปถึงก้นบ่อน้ำลึกได้พอดีเป๊ะโดยไม่มีเงาพาดผ่านเลยแต่ที่เมืองอเล็กซานเดรียที่เขาอาศัยอยู่ซึ่งอยู่ห่างออกไปทางเหนือเสาไม้กลับยังทอดเงาทำมุมประมาณ 7.2 องศาเอราโทสธีเนสปิ๊งไอเดียทันทีถ้าโลกแบนแสงที่ส่องลงมาขนานกันจะต้องสร้างเงาที่ตกกระทบเท่ากันสิการที่มุมของเงาไม่เท่ากันแปลว่าพื้นผิวโลกมันมีความโค้ง
เขาจึงจ้างคนที่เรียกว่าเบมาติสซึ่งเป็นคนรับจ้างเดินนับก้าวระดับมืออาชีพให้เดินย่ำเท้าจากอเล็กซานเดรียไปไซอีนได้ระยะทางประมาณ 5,000 สเตเดียเอาไปเข้าสมการเรขาคณิตง่ายๆว่า 7.2 องศาคือ1ใน50ของวงกลม360องศาก็เอาระยะทางคูณ50ซะเลยผลลัพธ์ที่ได้คือเส้นโลกวงโลกยาวประมาณ 40,000 กิโลเมตรซึ่งตัวเลขจากดาวเทียมในยุคปัจจุบันคือ 40,075 กิโลเมตรครับทำได้ไงครับเนี่ยวัดขนาดโลกได้แม่นยำขนาดนี้ตั้งแต่ 2,000 กว่าปีที่แล้วโดยใช้แค่เสาไม้แสงแดดคนเดินนับก้าวและวิชาคณิตศาสตร์นิดหน่อยเท่านั้นเองจากยุคโบราณเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ยุควิกตอเรียในอังกฤษซึ่งเป็นจุดกำเนิดของการโต้เถียงทางวิทยาศาสตร์ที่ดุเดือดและน่าขันที่สุดในประวัติศาสตร์เรื่องการท้าพนันที่เบดฟอร์ดเลเวลความรู้เรื่องโลกกลมเป็นสัจธรรมที่ยอมรับกันมาตลอดหลายพันปีจนกระทั่งเราก้าวเข้าสู่ศตวรรษที่ 19 ยุคที่ใครบางคนตัดสินใจว่าวิทยาศาสตร์กระแสหลักมันน่าเบื่อเกินไปขอแนะนำให้รู้จักกับแซมูเอล เบอร์ลีย์ โรบอแฮมนักพูดและนักเขียนชาวอังกฤษผู้มีสกิลฝีปากระดับเทพและเชื่อฝังหัวว่าโลกที่เราอยู่นี้แบนราบเป็นหน้ากลองในปี 1838 โรบอทแฮมตัดสินใจลงมือพิสูจน์ทฤษฎีนี้ด้วยตัวเองเขาเดินทางไปที่แม่น้ำโอเบดฟอร์ดซึ่งเป็นคลองระบายน้ำที่ขุดไว้ตรงเป๊ะยาวถึง6 ไมล์หรือเกือบ10 กิโลเมตรเขายอมเดินลุยลงไปแช่ในน้ำเย็นๆของอังกฤษถือกล้องโทรทัศน์ให้สูงจากผิวน้ำแค่8 นิ้วแล้วส่องดูเรือเล็กๆที่มีธงแล่นออกไปจนสุดปลายคลองฟังแค่ความพยายามก็ต้องยอมใจกันแล้วล่ะครับตามสมการความโค้งของโลกถ้าโลกกลมจริงๆที่ระยะ6 ไมล์เรือลำนั้นควรจะจมหายไปใต้เส้นสายตาลึกถึง11 ฟุตหรือราวๆ 3.4 เมตรแต่ปรากฏว่าโรบอทแฮมส่องกล้องแล้วมองเห็นเรือลำนั้นชัดเจนตลอดเส้นทางเขาประกาศชัยชนะอย่างยิ่งใหญ่ว่าเห็นไหมน้ำไม่เห็นจะโค้งเลยโลกไม่ได้กลมโลกมันแบนเขาใช้ชื่อนามปากกาว่า Parallax ออกหนังสือเดินสายบรรยายเก็บค่าตั๋วรวยเละเทะแต่เขาพลาดเรื่องสำคัญไปเรื่องเดียวครับสิ่งที่เรียกว่าการหักเหของแสงในชั้นบรรยากาศอากาศเหนือผิวน้ำเย็นๆจะมีความหนาแน่นต่างจากอากาศด้านบนความแตกต่างนี้ทำหน้าที่เหมือนเลนส์แว่นตาขนาดยักษ์ที่หักเหให้แสงเดินทางโค้งโอบไปตามผิวโลกคล้ายๆกับเวลาที่เราเห็นแอ่งน้ำลวงตาบนถนนยางมะตอยตอนแดดร้อนๆนั่นแหละครับพูดง่ายๆคือที่โรบอทแฮมเห็นเรือไม่ใช่เพราะโลกแบนแต่เพราะแสงมันโค้งมาเข้าตาแกต่างหากเรื่องนี้กลายเป็นประเด็นถกเถียงร้อนแรงไปทั่วอังกฤษจนกระทั่งในปี 1870 จอห์นแฮมเดนแฟนพันธุ์แท้โลกแบนได้ประกาศท้าพนันนักวิทยาศาสตร์หน้าไหนก็ได้ด้วยเงินสูงถึง500 ปอนด์ซึ่งถ้าตีเป็นเงินปัจจุบันก็ราวๆ2 ล้านบาทให้มาพิสูจน์ความโค้งของน้ำให้ดูหน่อยและคนที่มารับคำท้าคือชายผู้นี้ครับอัลเฟรด รัสเซล วอลเลซนักธรรมชาติวิทยาระดับตำนานคนที่ค้นพบทฤษฎีวิวัฒนาการพร้อมกับดาร์วินวอลเลซเคยเป็นนักสำรวจรังวัดที่ดินมาก่อนเขาเลยคิดว่าโอ้ยงานหมูได้เงินล้านมากินขนมเล่นฟรีๆใครจะไม่เอาวอลเลซแก้เกมอย่างฉลาดหลักแหลมเพื่อทำลายข้ออ้างเรื่องแสงหักเหเขาจึงตั้งกล้องโทรทัศน์และจุดอ้างอิงให้สูงจากผิวน้ำขึ้นไปถึง13 ฟุตและกุญแจสำคัญที่สุดคือเขาไม่ได้มองแค่จุดหมายปลายทางแต่เขาปักเสาที่มีแผ่นดินสีแดงไว้ตรงกึ่งกลางของคลองที่ระยะ3 ไมล์ด้วยลองนึกภาพตามนะครับถ้าโลกแบนราบแผ่นดินตรงกลางและเป้าหมายปลายทางจะต้องเรียงตัวซ้อนกันเป็นเส้นตรงแนวพอดีเป๊ะเมื่อมองผ่านกล้องแต่เมื่อกรรมการมองผ่านกล้องโทรทัศน์ปรากฏว่าแผ่นดินตรงกลางนูนสูงกว่าเป้าหมายปลายทางอย่างชัดเจนซึ่งสอดคล้องกับความโค้งของโลกทุกประการ
วอลเลซชนะพนันใสสะอาดจบแฮปปี้เอนดิ้งรับเงินกลับบ้านใช่ไหมครับเปล่าเลยครับท่านผู้ชมแฮมเดนผู้แพ้พนันสติแตกอย่างสมบูรณ์แบบเขาปฏิเสธไม่ยอมรับผลการทดลองกล่าวหาว่าวอลเลซเป็นพวกต้มตุ๋นตามคุกคามขู่ฆ่าและฟ้องร้องกันไปมาในศาลข้อหาหมิ่นประมาทยืดเยื้อยาวนานถึง15 ปีเต็มจนวอลเลซถึงกับรำพึงรำพันในหนังสือชีวประวัติของตัวเองว่านี่คือเรื่องที่เขารู้สึกพลาดและเสียใจที่สุดในชีวิตที่เอาตัวไปเกลือกกลัวด้วยเรื่องราวบ้าๆบอๆในคลองอังกฤษเมื่อ100 กว่าปีก่อนน่าจะจบลงพร้อมกับวิทยาศาสตร์ยุคใหม่จนกระทั่งโลกของเราให้กำเนิดนวัตกรรมที่เรียกว่าโซเชียลมีเดียในช่วงปี 2015-2019 ทฤษฎีโลกแบนกลับมาระเบิดตูมตามอีกครั้งบนแพลตฟอร์มอย่าง YouTube และ Facebook วิดีโออธิบายโลกแบนมียอดวิวนับ100 ล้านครั้งมีการจัดประชุมระดับนานาชาติที่คนไปร่วมมึกฟ้ามัวดินคำถามตัวโตๆคือทำไมในยุคที่เรามีภาพถ่ายความละเอียดสูงจากอวกาศทำไมคนถึงหันกลับไปเชื่อเรื่องในยุคหินแบบนี้นักวิจัยด้านจิตวิทยาสังคมก็สงสัยเหมือนเราครับงานวิจัยล่าสุดหลายชิ้นที่ตีพิมพ์ในวารสารระดับโลกอย่าง PLOS ONE ไม่ว่าจะเป็นงานของศาสตราจารย์แลนดรัมหรือคณะนักวิจัยของมาเธียสชี้ให้เห็นตรงกันว่าปัจจัยหลักไม่ได้มาจากการที่คนพวกนี้โง่หรือขาดการศึกษานะครับแต่มันเป็นเรื่องของกลไกจิตวิทยาบวกกับความฉลาดของอัลกอริทึมสมมุติว่าคุณเป็นคนที่รู้สึกไม่มั่นคงในชีวิตคุณกดเข้าไปดูคลิปแนวสมคบคิดอัลกอริทึมของแพลตฟอร์มที่ถูกออกแบบมาเพื่อดึงสายตาคุณให้อยู่กับหน้าจอนานที่สุดจะค่อยๆป้อนวิดีโอที่สุดโต่งมากขึ้นเรื่อยๆเสนอคลิปชื่อดังอย่างข้อพิสูจน์ว่าโลกแบนจนรู้ตัวอีกทีตอนตี 3คุณก็กำลังนั่งจ้องจอและเชื่อว่าโลกแบนไปแล้วอัลกอริทึมคือเครื่องมือล้างสมองที่ทรงพลังที่สุดในศตวรรษนี้ครับแต่สิ่งที่ดึงคนให้ฝังรากลึกในความเชื่อนี้คือสิ่งที่นักจิตวิทยาเรียกว่า Third Person Effect ครับในโลกแห่งความจริงที่วุ่นวายเราส่วนใหญ่ก็เป็นแค่พนักงานออฟฟิศธรรมดาเป็นแค่ฟันเฟืองเล็กๆในระบบเศรษฐกิจแต่พอคุณรับเอาความเชื่อเรื่องโลกแบนเข้ามาบูมมันทำให้คุณรู้สึกพิเศษขึ้นมาทันทีมันคือความรู้สึกที่ว่าฉันคือผู้ตื่นรู้ฉันคือฮีโร่ผู้ค้นพบความจริงที่รัฐบาลและนาซาปกปิดไว้ในขณะที่คนอื่นเป็นแค่ฝูงแกะที่ถูกหลอกความภาคภูมิใจในตัวตนใหม่นี่แหละครับที่ทำให้พวกเขาไม่ยอมปล่อยมือจากทฤษฎีนี้เด็ดขาดและที่น่าเศร้าคือมันมอบชุมชนและมิตรภาพให้กับพวกเขาครับงานวิจัยพบว่าเมื่อคนเหล่านี้ถูกสังคมข้างนอกต่อต้านหรือถูกคนรอบข้างมองว่าเพี้ยนพวกเขาจะยิ่งถลำลึกเข้าไปในกลุ่มที่ต้อนรับพวกเขาอย่างอบอุ่นเมื่อคุณมีเพื่อนมีคนเข้าใจความจริงทางฟิสิกส์ว่าโลกจะกลมหรือแบนก็กลายเป็นเรื่องรองไปเลยครับเอาละครับเตรียมตัวเปิดจินตนาการขั้นสุดยอดกันได้เลยเพราะเราจะมาดูกันว่าในหัวของผู้เชื่อโลกแบนยุคใหม่โลกหน้าตาเป็นยังไงพวกเขาอธิบายว่าโลกคือแผ่นจานกลมๆมีขั้วโลกเหนือเป็นจุดศูนย์กลางส่วนแอนตาร์กติกาหรือขั้วโลกใต้นั้นไม่ใช่ทวีปนะครับแต่เป็นกำแพงน้ำแข็งสูง45 เมตรที่ล้อมรอบขอบจานโลกเอาไว้ป้องกันไม่ให้น้ำทะเลทั้งหมดไหลร่วงตกขอบโลกไปในอวกาศ แล้วทำไมถึงไม่มีใครเคยไปถ่ายรูปกำแพงขอบโลกนี้มาโชว์คำตอบคือรัฐบาลทุกประเทศบนโลกรวมมือกับนาซาแอบส่งกองกำลังทหารติดอาวุธไปลาดตระเวนรอบกำแพงนี้ตลอดเวลาเพื่อป้องกันไม่ให้คนธรรมดาเข้าใกล้ซึ่งถ้าลองคำนวณเส้นรอบวงขอบโลกดู
ทหารพวกนี้ต้องยืนเรียงรายกันเป็นระยะทางถึง 40,000 กิโลเมตรเลยนะครับ ไม่รู้นาซาจ่ายเพียเลี้ยงกันยังไงไว้แต่แล้วทุกทฤษฎีสมคบคิดย่อมมีวันถูกต้อนให้จนมุม ในเดือนธันวาคมปี 2024 ที่ผ่านมาเกิดโปรเจกต์ระดับประวัติศาสตร์ที่ชื่อว่า The Final Experiment นักบวชชาวอเมริกันชื่อวิล ดัฟฟี่ทุ่มทุนมหาศาลระดมครีเอเตอร์ทั้งสายวิทยาศาสตร์โลกกลมและบรรดาแกนนำโลกแบนระดับตัวท็อปจับขึ้นเครื่องบินตรงดิ่งไปยังยูเนียน Glacier Camp ในทวีปแอนตาร์กติกาจริงๆด้วยค่าใช้จ่ายสูงถึงคนละกว่า 1 ล้านบาทเป้าหมายของทริปนี้มีเพียงหนึ่งเดียวครับคือไปพิสูจน์สิ่งลี้ลับที่เรียกว่าพระอาทิตย์เที่ยงคืนซึ่งในช่วงฤดูร้อนของซีกโลกใต้ดวงอาทิตย์จะไม่ตกดินเลยตลอด 24 ชั่วโมงซึ่งปรากฏการณ์นี้ไม่มีมุมไหนในโมเดลโลกแบนที่จะรองรับมันได้เลยถ้าพระอาทิตย์ไม่ตกแปลว่าโลกต้องกลมและแกนโลกเอียงเท่านั้นและเมื่อคณะสำรวจไปถึงเปิดระบบ Starlink ไลฟ์สดให้คนดูทั่วโลกผลลัพธ์ก็ปรากฏชัดเจนต่อหน้าต่อตาครับดวงอาทิตย์ลอยวนอยู่เหนือขอบฟ้าโดยไม่ยอมตกดินจริงๆเจเรน แคมปาเนลล่าหนึ่งในแกนนำโลกแบนที่ไปร่วมทริปถึงกับช็อกและต้องยอมรับออกสื่ออย่างตรงไปตรงมาว่าปรากฏการณ์นี้มีอยู่จริงสิ่งที่เขาเชื่อและเผยแพร่มาตลอดนั้นผิดพลาดคุณคิดว่าพรรคพวกที่เหลือจะยอมรับความจริงและสลายตัวไหมครับ เปล่าเลยผู้ศรัทธาโลกแบนในอินเทอร์เน็ตเดือดดาลขั้นสุดหันมารุมด่าทริปนี้ว่าเป็นการจัดฉากดวงอาทิตย์ที่เห็นเป็นดวงอาทิตย์ปลอมที่สร้างโดยรัฐบาลและที่พีคที่สุดคือมีคนนำเสนอโมเดลโลกแบนแบบใหม่สดๆร้อนๆเพื่อใช้อธิบายพระอาทิตย์เที่ยงคืนโดยบอกว่าโลกแบนแหละแต่ถูกบรรจุอยู่ในกล่องรูปทรงสี่เหลี่ยมแล้วมีพื้นโลกเว้าโค้งอยู่ตรงกลางจากทฤษฎีโลกถาดตอนนี้กลายร่างเป็นทฤษฎีโลกกล่องพิซซ่าไปเรียบร้อยแล้วครับเอราทอสธีเนสไม่ได้หลับตาเชื่อตำนานเขาใช้คณิตศาสตร์และการสังเกตวัดขนาดโลกอริสโตเติลใช้สองตามองเงาบนดวงจันทร์วิทยาศาสตร์ไม่ใช่ลัทธิทางศาสนาที่คุณต้องก้มหน้าเชื่อฟังสิ่งที่นาซาบอกแต่วิทยาศาสตร์คือกระบวนการครับมันคือกระบวนการอันงดงามที่เริ่มต้นจากการตั้งคำถามการทดสอบและที่สำคัญที่สุดคือความกล้าหาญที่จะพูดคำว่าฉันอาจจะผิดเมื่อมีหลักฐานใหม่ที่น่าเชื่อถือกว่าปรากฏขึ้นเคยสงสัยไหม วันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่รับชมแล้วร่วมเดินทางเปิดมุมมองไปกับเรานะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องรู้ยังด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้ทุกคนสนุกกับการค้นหาความจริงบนโลกกลมๆใบนี้ครับสวัสดีครับรู้ยังโลกกว้างรอให้เราเคยสงสัย ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เคยแปลกใจไหมว่าเวลาหมุนไปทำไมโลกยังซ้ำรอยในตำราไม่มีคำตอบหรือแค่เรามองข้ามไป